สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหน่วยคุยขยะในคลิปนี้เป็นวัสดุเราใช้เป็นแกลลอนน้ำดื่มนะครับที่เราไม่ใช้งานทีนี้เราจะมาทำเฟสชิลกันครับป้องกันอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับผมเป็นหน้ากากป้องกันนะครับผมเป็นเฟสชิลครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกแกลลอนเหลือใช้ครับผม